เฮ้ยไหนแนะนำชื่อหน่อยสิแกเครียดอะไรเหรอเฮ้ยไม่แนะนำง่วงนอนเอ้ยมีคนมายุ่งอะไรแกอยากรู้สัมภาษณ์ด้วยเหรอนี่อยากรู้สัมภาษณ์ด้วยอยากรู้สัมภาษณ์ด้วยเหรอครับอยากมีปัญหาไหมไม่อยากรู้สัมภาษณ์กันเหรอเฮ้ยเดี๋ยวมาขวนหน้าเลยขวนหน้าฉันสิขวนหน้าฉันสินี่นี่หน้ามาให้สัมภาษณ์หน่อยจี้ไม่ไม่สัมภาษณ์กันจะนอนนาบอกชื่อหน่อยไม่บอกยิงอย่าจับหัวเราเดี๋ยวประกัดเลยโอเคครับ